ำ YouTube แล้วเหรอคะเอามาถึงจะเอาเลยใช่ไหมพี่จะได้ตั้งตัวอยากรู้เลิกทำ YouTube แล้วเหรอพอก็เริ่มถามว่าเอ๊ะทำไมเดี๋ยวนี้แต่งตัวบ่อยจังเลยลูกก็เลยบอกอ๋อหนูกลัวโดนข่มขืนดูก็โดนข่มขืนบอกพ่อซึ่งพี่แฟนครั้งแรกตอนม .4 ใช่พี่ม .4 แล้วเราก็รันยาวเลยมีแค่สัมภาษณ์ครั้งแรกตอนม .4 เลยไหมไม่มีในคลิปที่ส่งให้น้องงั้นเรามาเข้าประเด็นเลยดีกว่าเราให้เปิดถามคำถามมาซึ่งไม่มีใครอยากรู้เรื่องคุณเลยไม่อยากรู้เรื่องเลยมีเนี่ยเมื่อกี้ถามไปแล้วไงมีแฟนหรือยังจะทำ YouTube เองไหมแค่นี้แหละประมาณสองคำถามรายการนี้ไม่เหมาะสำหรับผู้ที่ชอบตัดสินคนจากเพศสภาพหรือลักษณะภายนอก คนที่ไม่สามารถเปิดใจยอมรับความเท่าเทียมกันของมนุษย์และมุมมองเรื่องเพศแบบใหม่ๆกดข้ามไปได้เลยเด็กอายุต่ำกว่า18 ปีควรได้รับคำแนะนำในการรับชมสวัสดีค่ะกลับมากับทอมวินเบตตี้นะคะวันนี้แขกรับเชิญของเราเป็นทอมเน็ตไอดอลสายเกาหลีลุคซีโอน้องแอร์มินค่ะสวัสดีค่ะเลยค่ะน้องแอนแนะนำตัวเองให้แฟนคลับรู้หน่อยค่ะชื่อแอนนะคะพักสลันปัจจุบันก็ทำธุรกิจอยู่ค่ะเป็นธุรกิจออนไลน์เกี่ยวกับอาหารเสริมแล้วก็เกี่ยวกับการผลิตอาหารเสริมเลิกทำ YouTube แล้วเหรอคะเอามาถึงจะเอาเลยใช่ไหมพี่จะได้ตั้งตัวอยากรู้เลิกทำ YouTube แล้วเหรอเลิกทำกับตรงนั้นแต่เดี๋ยวจะมาทำของตัวเองอะไรแบบนี้โอเคเราไม่ได้เจอกันนานเหมือนกันเนาะนานนะพี่แล้วก็ไม่ได้คุยกันเลยด้วยเลยเดี๋ยวเราค่อยมาคุยเรื่องนี้กันทีหลังเรามาทำความรู้จักน้องแอร์ไปก่อนว่าแบบเป็นยังไงที่มาที่ไปเนาะเริ่มตั้งแต่ครอบครัวกันเลยครอบครัวก็คือเดินทางมาจากประเทศจีนแล้วก็มาตั้งรกรากที่ประเทศไทยก็ถ้าเกิดสมมติว่าแบบเล่าแบบง่ายๆเลยก็ไม่ได้เป็นคนจีนที่ประสบความสำเร็จบนแผ่นดินไทยไม่รู้เป็นวิบากกรรมของพ่อแม่หรือเปล่าสมมติว่าเขาไปเปิดร้านกาแฟใช่ป่ะในห้างนั้นก็ไฟไหม้อะไรแบบนี้จะชอบมีอะไรแบบนี้หรอ2 ห้างเลยคือเราไปเปิดตรงไหนตรงนั้นก็จะไหม้แล้วแอร์มีพี่น้องกี่คนคะตอนนี้มี4ค่ะพ่อแม่ตอนนี้มี4ใช่ตอนแรกมี2ตอนแรกมี2มาใหม่มาเพิ่มมาใหม่เป็นก๊อกใหม่อะไรแบบนี้ซึ่งแปลว่าในชีวิตวัยเด็กก็คือไม่ได้สบายมันเหมือนจะสบายเพราะตอนแรกเราก็ไม่รู้ว่าที่บ้านมีปัญหาอะไรเพราะว่าผู้ใหญ่เขาก็ไม่ได้อยากให้เด็กรับรู้แล้วก็ใช้ชีวิตล้านลาของเราไปจนสักประมาณช่วงม.2 อะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบทำไมที่บ้านเราจ่ายค่าเทอมช้าจังต้องมีใบทวงตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็เลยแอบคุยกับอาม่าก็เลยแอบเล่าให้ฟังว่าจริงๆบ้านเราเป็นหนี้ประมาณนึงเลยนะอาม่าเมาอาม่าบอกว่าถ้ารู้แล้วอย่าไปบอกพ่อแม่นะก็คือไม่ได้เริ่มจากศูนย์ก็คือติดลบโอเคแล้วแอร์เรียนโรงเรียนเป็นแบบเป็นสหแล้วเราเป็นทอมตั้งแต่เมื่อไหร่ถ้าเกิดแบบรู้จริงๆคือลืมตาอ้าปากมาแบบเป็นเด็กน้อยก็คือเป็นทอมแล้วเพราะจริงๆตอนเด็กๆเราจะชอบลวงคนอื่นด้วยว่าเราเป็นเด็กผู้ชายใช่ไหมตอนเด็กๆอะไรเงี้ยแบบเวลาใครถามก็จะบอกว่าตัวเองเป็นเด็กผู้ชายแล้วเราคิดว่าอะไรที่มันทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากเป็นผู้ชายเรื่องพวกนี้มันพูดยากนะแอว่ามันคือธรรมชาติที่แบบมันสรรสร้างเราขึ้นมาแบบสัญชาตญาณแรกคือเรารู้สึกว่าเราเกิดมาแล้วเราก็คือเราไม่ใช่เพศหญิงอะตั้งแต่เด็กๆเลยจำความได้ก็คือแบบอยากเป็นผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยได้บอกพ่อแม่ไหมจริงๆเขารู้แหละเพราะว่าเขาก็จะพยายามแบบจับเราใส่กระโปรงแล้วก็คือเหมือนลิงตัวเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยแบบซุกซนนะพี่แล้วการที่เราคำเอาครั้งแรกเกิดขึ้นเมื่อไหร่เอาแบบชัดเจนเลยใช่ไหมก็น่าจะเป็นช่วงแบบม.5 ช่วงม.5 ก็คือเหมือนสมมติตอนแรกเราย้ายจากโรงเรียนแบบเอกชนใช่ไหมเพราะเราก็จะเป็นช่วงม.4 เนาะส่วนใหญ่เขาจะแบบเป็นช่วงที่แบบเริ่มไว้ผมยาวได้เข้าไปก็เลยดูสวยอะไรอย่างนี้แล้วสักพักนึงแต่ว่าด้วยความที่เป็นโรงเรียนรัฐเราก็เริ่มซอยผมคือเขามัดผมได้แต่เราดันซอยผมอะไรอย่างเงี้ยแล้วเวลาวันเสาร์อาทิตย์ก็เริ่มไปเต้น cover dance พ่อก็เริ่มถามว่าเอ๊ะทำไมเดี๋ยวนี้แต่งตัวบ่อยจังเลยลูกก็เลยบอกอ๋อหนูกลัวโดนข่มขืนดูก็โดนข่มขืนบอกพ่อข่าวมันเยอะก็แบบแต่งบ่อยๆแต่ว่าตอนนั้นก็เริ่มมีแฟนแล้วเริ่มมีแบบก็คือคบผู้หญิงนั่นแหละใช่งั้นแอร์มีแฟนครั้งแรกตอนม.4 พี่แต่ตอนนั้นผู้หญิงครั้งแรกตอนม.3ชอบเพื่อนนี่หรอเป็นรุ่นพี่ในโรงเรียนอะไรเงี้ยไปจุ๊บเขาด้วยแกบอกมุกมันอย่างน่ารักแต่ไม่ใช่แฟนคนแรกหรอไม่ใช่ก็ตอนเด็กๆมันก็เหมือนแบบเด็กเล่นกันอะไรเงี้ยซึ่งมีแฟนครั้งแรกตอนม.4 ใช่พี่ม.4 แล้วเราก็รันยาวเลยมีแค่สัมภาษณ์ครั้งแรกตอนม.4 เลยไหมไ
ไม่มีเลยคลิปที่ส่งให้น้อง รู้สึกจะม.5 พี่ อ๋อแฟนคนแรกยัง ยังคนแรกยัง แบบใสๆรัก เป็นแบบคุยกัน ใสๆ แบบ อ่า ไกลๆยังไม่ได้แบบมีโอกาสพบปะหรือได้ค้างคืนด้วยกัน แต่ม5นี่เริ่มแล้ว เริ่มแล้วบางคนที่2เขาก็มานอนบ้านเรา แล้วอย่างเข้ามหาลัยล่ะ ไปเรียนเป็นสายไหน เข้ามหาลัยแอร์เรียนเป็นบริหารธุรกิจเอกการตลาดพี่ใช่ อืม ก็เป็นแบบก็เรียนแมทเพราะจริงๆตอนแรกก็ไม่รู้หรอกว่าอยากทำอะไรรู้แค่ว่าแบบไม่ได้อยากทำงานประจำก็เลยคิดว่างั้นเรียนอะไรที่เกี่ยวกับบริหารธุรกิจไหมอะไรเงี้ยแล้วก็คิดแบบเด็กน้อยเนาะแล้วก็แบบอันนี้ละกันอะไรแบบนี้ แล้วหน้าตาอย่างแอร์เนี่ยสมมติว่าอย่างตอนมัธยมแล้วเข้ามหาลัยเนี่ยคือป๊อปเลยปะ ตอนที่แบบจากม.6 แล้วเข้ามหาลัยอ่ะคือพอเข้าไปปุ๊บเขาก็ให้เป็นดาวคณะเลยนะเขาก็แบบเอาไหมแล้วเขา ดาวคือดาวผู้หญิงอะนะ ดาวเลยโดนสับสวยเลย มีความลื่นไหลทางเพศ เฮ้ย ไม่แต่ว่า จะเล่าว่าจริงๆอ่ะตอนนั้นอ่ะมันเกิดจากการที่ว่าเราอ่ะก็อยากจะเทสตัวเองคือแอร์จะเทสตัวเองทุกๆครั้งที่แบบเปลี่ยนช่วงชั้นว่าแบบเฮ้ยสรุปฉัน เป็นแนวไหน ฉันเป็นอะไรกันแน่อะไรคือฉันอะไรแบบเนี้ยแล้วก็ม.4 แล้วก็พยายามจะเป็นผู้หญิงแป๊บหนึ่งแล้วมันไม่ไหวจริงแล้วก็เปลี่ยนช่วงชั้นอีกครั้งหนึ่งก็เลยแบบผมก็ยาวประมาณนี้แล้วก็แบบลองดูครั้งสุดท้าย ลองเป็นผู้หญิงดู ลองเป็นผู้หญิงดู ถ้าโอเคก็จะเป็นผู้หญิงไงเพราะเราก็ไม่ได้อยากผิดเพศพี่นึกออกปะ เข้าใจ ใช่แล้วก็เลยแบบแต่ถ้ามันไม่ได้ก็ไม่เทิร์นแล้วนะ ว่าทางนี้แน่นอน อะไรอย่างเงี้ยเพราะเราก็อยากจะมั่นใจในตัวเอง เราก็พอเข้าไปปุ๊บพี่เขาก็บอกว่าเอาไหมเนี่ยน่ารักนะอะไรอย่างเงี้ยแบบเป็นดาวคณะแล้วเขาก็หลอกล่อเราอะไรอย่างเงี้ยด้วยความที่ว่าถ้าเกิดสมมติว่าตอนนั้นนะคะหมายถึงว่าถ้าเกิดเป็นดาวคณะเนี่ยตอนปี 1พี่เบนนึกออกปะกิจกรรมมันจะเยอะ ใช่ ถ้ากิจกรรมเยอะเนี่ยถ้าเกิดเราเป็นดาวอื่นๆคือ ไม่ต้อง ก็ได้ ทำ คะแนนไม่ต้องทำแล้วก็โอเคก็เป็นดาวคณะก็ประกวด ก็เป็นผู้หญิง ก็เป็นผู้หญิงเลยสวยสับใช่ แล้วมีแฟนผู้ชายปะ ไม่มีแต่ว่า แล้วคุย ผู้ชาย ไหม มาจีบก็พยายามจะเปิดใจคุยแต่มันไม่ได้จริงๆพี่คือเราไม่ได้รังเกียจนะแต่แบบคือเขาไม่มีนมไงแล้วเขาก็ไม่ได้ผมยาวมันไม่เก็ตอ่ะ คือเราต้องรู้สึกเลยว่านมและผมยาว เป็นคนซีเรียสเรื่องนมมากพอสมควรเหมือนกัน แสดงว่าแฟนแอมมินต้องนมใหญ่ ก็ต้องมี โอเค ก็ แล้ว ต้อง เป็นผู้หญิง มี อยู่นานไหมตอนนั้น ไม่นานประกวดเสร็จปุ๊บวันต่อไปคือตัดผมเลย พอรู้แล้วไม่ใช่ ไม่ไหวแล้วมันเป็นความรู้สึกแบบไม่ไหวแล้วพอเถอะ อ่า อย่าพยายามเลยอะไรอย่างเงี้ยใช่ แล้วประกวดทอมตอนนั้นประกวดอะไรนะ ตอนประกวดทอมตอนนั้นปี 2013พี่เพิ่งเรียนจบเลยเฟสอะไรอย่างเงี้ย เรียนจบแล้ว ใช่ก็เป็นหนึ่งลู่ทางในการหาเงินเนาะเพราะว่าที่บ้านเราแบบไม่ได้มีต้นทุนอะไรอย่างเงี้ยเราอยากได้อะไรก็ต้องหาเอง แล้วก็เลยใช้ความบ้องแบ้วในตอนนั้นประกวดก็เผื่อได้ใช่ แล้วก็ได้ ที่หนึ่งประกวดชื่อมันเป็น Tom Act รายการใช่ชื่อทอมแอคพี่เคยอ่านมั้ย เคยเห็น นิตยสารสมัยก่อนอ่ะเป็น เออ ทอมเป็นอะไรอย่างเงี้ยประกวดก็ได้เงินมา 30,000แล้วก็มอไซค์ฟีโน่คันหนึ่งแล้วก็ฟีโน่ไปขาย หรอได้เงินละ30,000กับมอเตอร์ไซค์1 คัน ใช่ แล้วเขาจะให้เราไปถ่ายงาน ใช่แต่ ไห จ ม ริงๆอ่ะวันนั้นอ่ะมีเงินพิเศษนะ หรอ ได้มาอีก 5,000 แล้วใครบนเวทีไม่ขโมยตังค์แอร์สาบนะ หรอ ตังค์หายไป5,000ใช่ก็ แล้วเอาเงินมาทำทุนอะไร ก็ลงเงินเอาไปทำทุนอะไรอย่างเงี้ยแบบมีคนชวนเราไปทำเน็ตเวิร์กอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เอาตังค์ไปปิด VIP กับเขาอะไรอย่างเงี้ยไปทำเน็ตเวิร์กมาด้วย หมายถึงขายตรงว่า ไข่ตรงอะไรพวกนี้เลยเจนจัดมากจริงๆครับ เชี่ยแล้วเอาเงินสดไปปิดเน็ตไปปิดวีกับเขา โอ้ปิดวี แล้วเป็นไงธุรกิจเน็ตเวิร์กที่เราทำ ก็เป็นผู้นำได้ประมาณนึง เฮ้ย เอาเรื่องอยู่อะไรที่ว่ายากก็อยากลองไงอยากลองเป็นคนเขาเรียกว่าไม่เชื่อต้องพิสูจน์อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าตอนนั้น ทำอยู่นานไหม ก็นานอยู่พี่น่าจะ5 ปีอยู่ ซึ่งมันได้เงินกลับมาจริงป่ะพี่อยากรู้ ได้นะแต่ว่าในมุมมองเรานะ อ่า ไม่ผิดไม่ถูกนะเราว่ามันอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์เท่าไหร่อะไรแบบเนี้ยแต่ถามว่าได้เรียนรู้อะไรเยอะมากเลยนะจากการที่ทำอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอเรียนจบมหาลัยนอกจากทำงานอันเนี้ยมีทำอย่างอื่นไหม งานเน็ตเวิร์กเราก็ต้องทำเกี่ยวกับอาหารเสริมอยู่แล้ว อ่า ใช่ไหม ใช่ แล้วก็อาจจะมีแบบศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับพวกด้านนี้เพิ่มเติมเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยเทคคอร์สแล้วก็แบบรับผลิตอะไรแบบเนี้ยส่งงานให้รุ่นพี่อะไรแบบเนี้ยที่สนิทกัน แต่ไม่เคยทำงานออฟฟิศเลย ไม่เคยเลยพี่ไม่เคย ทำงานอ เล อฟฟิศเลย แล้วอะไรคือจุดที่ทำให้เราตัดสินใจมาทำอากิพลัสล่ะ ทำแบรนด์ใช่ไหมพี่ อ่า แต่สิ่งหนึ่งเลยที่เราแบบรู้สึกว่าเราอยากทำธุรกิจอะไรที่เราอินข้อแรก แล้วก็อินกับพวกวิทยาศาสตร์สุขภาพอะไรเงี้ยแล้วทีนี้เราก็เลยบอกเขาว่าแอร์จะมีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งคือแอร์อันแรกเลยสินค้าตัวแรกเลยที่ออกมาคือแอร์เป็นสิวเป็นสิวแบบเป็นมนุษย์ที่เหมือนพอจะหน้าดีขึ้นปั๊บพอสักพักหนึ่งเป็นใหม่โดยเฉพาะถ้าเกิดเป็นประจำเดือนก็คือแบบหนักเลย ใช่พี่ก็เป็นเนี่ย ใช่เราก็เลยแบบว่ามีอะไรไหมที่แบบสามารถช่วยได้ ก็เลยแบบว่าค้นหาข้อมูลแล้วก็ได้รับคำแนะนำพี่เขาก็ช่วยแบบออกแบบสูตรมาให้อะไรเงี้ยเราก็ใช้กับตัวเองก่อนนะเป็นปีจนแบบหน้าเราดีจนคนทักเยอะมาก มันก็เริ่มต้นจากแค่นั้นเองพี่ธุรกิจมันคือแบบเราขายความที่เราอินด้วยสิ่งที่เราชอบอะไรเงี้ยแล้วก็ถ้าเราคือแอร์มองแค่ว่าถ้าเราแก้ไขปัญหาให้ตัวเราได้ มันต้องมีคนที่เป็นสิว
สิวเหมือนกูบ้างเหรอวะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งทำคนเดียวอันนี้คือเป็นเจ้าของแบรนด์คนเดียวเลยแต่ถามว่ามีที่ปรึกษาบ้างไหมก็มีบ้างนะแบบว่าคุยกับรุ่นพี่ที่เขาแบบประสบความสำเร็จในด้านนี้อยู่แล้วฟัง ก็คือเอาไอเดียเขามาแล้วก็มาปรับใช้ของตัวเราเองเลยคนเดียวบางทีเขาก็จะแนะนำอะไรอย่างเงี้ยใช่ซึ่งวันที่เริ่มทำกับวันที่ผ่านมานานแค่ไหนล่ะคะเพิ่งครบ2 ปีพี่เราเพิ่งทำหรอใช่เพิ่งทำเลยจากวันแรกที่มาถึงปัจจุบันเนี้ยนะเราว่าอะไรมันคืออุปสรรคที่แบบที่สุดแหละที่เราเคยเจอในการทำธุรกิจเหรอพี่แอร์ว่าการรับมือกับวิธีคิดตัวเอง เวลาคนได้เงินมาใหม่ๆเนอะไหมถ้าเราไม่มีการจัดการ mindset ตัวเองที่ดีอย่างเงี้ยบางทีมันอาจจะมีความแบบเขาเรียกว่าความหลงบางทีแบบพอมีเงินอะสิ่งนี้มือเติบใช่สิ่งนี้เคยอยากได้อุ๊ยเอาไงดีวันนี้มีปัญญาซื้อเอาเลยไหมถมเลยไหมอะไรเงี้ยใช่ก็ต้องจัดการกับความอยากของตัวเองด้วยเพราะว่าแอร์ว่าในช่วง 1-2 ปีแรกของการทำธุรกิจอะมันเป็นจุดที่เราควรจะแบบไม่ควรสุรุ่ยสุร่ายแล้วก็ควรจะเก็บเงินไว้เพื่อการต่อยอดและการขยายธุรกิจอะไรแบบนี้พี่แล้วกับที่บ้านล่ะตอนนี้เป็นไงบ้างก็ดีขึ้นมากแล้วก็เป็นรับบทเสาหลักแล้วนึงเป็นความหวังของหมู่บ้านแล้ววันที่น้องแอร์ตัดสินใจซื้อพอร์ตล่ะคนก็จะมองว่าแม่งอวดรวยว่ะเฮ้ยจริงเพราะว่าคนอ่ะจะชอบรู้สึกว่าโมเดลของแบบนึกออกไหมพี่แบบแบรนด์ออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยจะชอบรู้สึกว่าแบบเอาออกมาเพื่อล่อตัวแทนเข้าไปเป็นแมงเม่าหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่เนี้ยพูดตรงว่าอะอย่างเราแบบอยู่ในเพศสภาพนี้เนาะแล้วก็จะมีอุปนิสัยแบบผู้ชายหน่อยๆคือเราอะชอบรถอยู่แล้วแล้วเราก็เขียนรถยี่ห้อเนี้ยมาตั้งแต่สมัยทำเน็ตเวิร์กหรือขายของอะไรของเราแล้วคือวันหนึ่งที่เรามีกำลังที่จะซื้อได้มันก็แค่ซื้อแต่ส่วนตัวแอร์ถ้าเกิดจะมองว่ามันเป็นการอวดคือการที่เราเอามูลค่าของเราไปฝากไว้บนวัตถุหรือสิ่งของอะพี่แต่ในความเป็นจริงแอร์คือก็ฉันแค่ชอบแล้วถ้าไม่ซื้อตอนนี้จะไปขับตอน50 ล้อถูกปะตอนนั้นก็คงไม่อยากขับแล้วอะไรอย่างเงี้ยเป็นความมันเขามีความฝันมันเหมือนเขาเรียกอะไรนะเหมือนถ้วยรางวัลของเราเฉยๆแล้วรู้สึกว่าการที่เราเป็นทอมอ่ะมันเป็นอุปสรรคในการที่เราทำงานตรงนี้ไหมคือแอร์เป็นคนที่แบบว่าเราจะมองซัพพอร์ตตัวเองในแง่บวกเพราะว่าคนที่จะเป็นพลังงานให้เราดีที่สุดคือตัวเราเนี่ยแหละเพราะฉะนั้นอ่ะแอร์จะเป็นคนที่แบบว่าหาข้อดีมาสนับสนุนอันนี้เป็นแบบเป็นทริคนะเผื่อแบบใครที่ฟังอยู่แล้วแบบอยากทำธุรกิจอะไรเงี้ยสามารถเอาไปแบบลองเขียนเองก็ได้คือแอร์จะเขียนเลยพี่ว่าถ้าวันนี้สมมติว่าเราจะทำธุรกิจเนี้ยประสบความสำเร็จอ่ะเรามีข้อดีอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแอร์ไม่ได้มองว่าเพศสภาพเป็นจุดที่มันแบบมันเป็นข้อจำกัดอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ถือว่ามันเป็นปมด้อยไม่เลยเป็นอะไรใช่ไหมไม่เคยคิดว่าเป็นปมด้อยเลยแล้วอย่างแอร์เคยโดนบูลลี่บ้างไหมเรื่องเพศเหรอตอนเด็กๆที่ยังไม่รู้องค์อ่ะมีคนเพื่อนก็แซวนะเพราะว่าเราแบบเฮฮามากอะไรอย่างเงี้ยแบบเป็นทอมเนี่ยเราก็ยังไม่เข้าใจคำว่าทอมคืออะไรอย่างเงี้ยแอบว่าไม่แน่ใจว่าแบบด้วยบุคลิกเราหรือเปล่าเราค่อนข้างชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าเกิดใครจะพูดไม่ดีกับเราก็ต้องคิดดีๆไม่หมายถึงว่าคือสิ่งที่แอจะบอกคือวันนี้ใครจะไม่สามารถก้าวล้ำเส้นคุณได้ถ้าคุณไม่ได้เปิดโอกาสให้เขาก้าวก็เลยบูลลี่ต่อหน้าเรื่องเพศสภาพไม่มีนะมีแฟนแล้วกี่คน6 คนคบแต่ละคนนานไหมก็ไล่ขึ้นไปเรื่อยๆนะพี่4 เดือน7 เดือน1 ปี1 ปีกว่า3 ปีแล้วก็ล่าสุดก็คือ5 ปีกว่าไม่เคยเจ้าชู้เลยเหรอไม่เคยเลยพี่ว่าเป็นคนกลัวบาปมากด้วยความที่ว่าเรารู้สึกว่าถ้าเราไม่ชอบให้ใครทำอะไรกับเราอะเราก็อย่าไปทำแบบนั้นใช่แล้วเคยเจอคนเจ้าชู้ไหมโอ้มีสิหรอแฟนเจ้าชู้มีอกหักหนักๆเคยไหมเคยเป็นยังไงเล่าให้ฟังหน่อยก็ขับรถไปร้องไห้ไปสวดมนต์ไปร้องไห้ไปคือทำอะไรก็ร้องไห้เหมือนเป็นอีบ้าอะไรเพราะอะไรอะเขาทำอะไรเขานอกใจอะไรอย่างเงี้ยใช่เขาก็มีคนอื่นในช่วงที่เราแบบบางทีเราเดินทางไปทำงานต่างจังหวัดเอาคนอื่นมานอนที่ห้องอะไรแบบนี้มันตอนหลังก็เลยแบบแล้วจับได้ยังไงจับได้ตอนเลิกไปแล้วมันเหมือนกับแบบณวันที่เราอยู่ตรงนั้นนะพี่คือคนน่ะเขาจะไม่กล้ามาพูดเนี่ยเขาก็กลัวหมาแต่พอเลิกปุ๊บแบบดูแล้วแบบแอร์เลิกแน่เลิกแล้วคงไม่ได้กลับอะเขาก็ถึงแบบมาวันนั้นมันมีแต่แบบอยากบอกนะแต่มันพูดไม่ได้อะไรแบบซึ่งตอนที่เลิกก็ไม่ได้เลิกเรื่องมีคนอื่นด้วยใช่คือเขาแค่บอกกับเราว่าเขาเป็นคนบอกเลิกด้วยมันเหมือนต่างคนต่างบอกเลิกแหละกึ่งมันเหมือนการพูดคุยที่แบบพอเถอะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จับได้ทีหลังแต่จับได้ทีหลังแต่ตอนแรกเขาก็เหมือนแบบพูดประมาณว่าน่าจะแบบเหมือนฉันไม่ได้รักเธอเหมือนเดิมแล้วอะไรแบบเนี้ยเราแบบเราห่างกันเถอะอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นอันนี้คือเจ็บหนักที่สุดเจ็บหนักที่สุดแล้วสเปคผู้หญิงของแอร์เราเป็นยังไงชอบคนแบบออกหมวยอะไรอย่างเงี้ยคือไม่ต้องสวยมากก็ได้แบบชอบคนแบบเก๋ๆหน่อยอะไรเงี้ยแล้วก็มีนมผมยาวยังคอนเซ็ปต์มีนมผมยาวต้องโตกว่าหรือเด็กกว่าไหมจำเป็นไหมจริงๆไม่ได้กะเกย์เลยพี่แต่ว่าชอบได้คนที่แบบโตกว่าอาจจะแบบคุยแบบรู้เรื่องอะไรเงี้ยคุยรู้เรื่อง
แค่นี้ X ไหมต้อง X ไหม X ในที่ล่ม X ในที่รัก อ่า ฉันอยากดูของฉันคนเดียว ขี้หึงไหมแอร์ขี้หึงไหม ก็ไม่นะ คือเป็นคนแบบมีเหตุผลอะไรอย่างเงี้ย สมมติถ้าเกิดแบบถ้ามีเหตุผลที่ดีแล้วก็ดูแล้วไม่ได้แบบน่าเป็นกังวลก็ไม่หึงหรอก นี่คือไม่มีแฟนมานานแค่ไหนละ จริง ๆ ตอนนี้ก็เพิ่งมีนะ เฮ้ย แอร์มีแฟนเหรอตอนเนี้ย เพิ่งมี เอาเหรอ เพิ่งมี เลิศว่ะ ไม่มีรู้มาก่อนเลยเนี่ย เงียบ ไม่เปิดตัว ไม่เปิดตัว เพราะว่า เขาไม่อยากเปิด เป็นชนีลึกลับท่านหนึง คือตอนนี้แอร์ไม่โสดแล้วนะคะ ไม่โสดแล้วนะครับ ก็มาออก DM มาทีไม่ได้นะคะ ออกไปเลย งั้นเรามาเข้าประเด็นเลยดีกว่า อ่ะ เราให้เปิดถามคำถามมาซึ่ง99 ไม่มีใครอยากรู้เรื่องคุณเลย ไม่มีใครอยากรู้เรื่องเลยมีเนี่ยเมื่อกี้ถามไปแล้วไงมีแฟนหรือยังจะทำ YouTube เองไหม อ๋อโอเค แค่นี้แหละประมาณ โอเคโอเค สองคำถาม ทั้งหมดทั้งมวลก็คืออยาก ประมาณ รู้ คำถามเผือกล้วน จุดเริ่มต้นก่อนเลย ๆเริ่มต้น ไปทำรายการต่อจากพี่ได้ยังไง เขาชวน ช ชวนคือจริงๆแอนต้องบอกก่อนว่าก่อนอันเนี้ยแอนเคยมีช่อง YouTube ฮะ ทำกับแฟนเก่าพอเลิกกันเราก็จะต้องไปเริ่มใหม่ แล้วเรากำลังจะไปเริ่มใหม่แล้วเขามาชวน แต่ตอนแรกกับพูดตามตรงว่าแอร์ก็ไม่ได้กล้าถามว่าแล้วทำไมพี่เบสไม่อยู่ต่อเพราะว่าแบบสื่อคติไม่ค่อยอยากยุ่งเรื่องของใครก็มีเรื่อง แต่ถ้าถามว่าพูดตามตรงว่าก่อนอันเนี้ยมีคนเตือนไหมก็มีว่าแบบนะอะไรเงี้ยแต่เราก็รู้สึกว่าเอ้ยถ้าเราถือคติว่าเราไม่ค่อยเราแบบไม่ได้ไปยุ่งเรื่องชาวบ้านแล้วเราก็ไม่ได้ทำอะไรไม่ดีเราคิดว่าถ้าเราไม่ทำอะไรไม่ดี คนก็คงไม่ได้ทำอะไรไม่ดีกับเรามั้งถ้าเขาไม่ดีคนอื่นเขาอาจจะไม่ได้แบบเขาไม่ดีกับฉันก็ได้ ใช่อีโลกสวยก็เป็นแบบแต่ถ้าวันหลักใครเตือนจะต้องฟังแล้วแหละ ใช่ จะได้ไม่เสียเวลาก็พอไปทำปั๊บก็ไม่มีอะไรแล้วทีเนี้ยมันก็มีสปอนเซอร์มีนู่นนี่นั่นเข้าใช่ไหมซึ่งปกติแล้วเวลาเขาบริษัทใหญ่ๆเวลาเขาวางบินเต็มที่พี่เวทว่ากี่วัน60เต็มที่60 วันเจ้าใหญ่มากๆเลยนะ60 วันแต่อันเนี้ย7 8 9 เดือนก็แล้ว แต่ระหว่างเนี้ยเราคือก็ถามแล้วก็มีการถ่ายถามแต่คือก่อนหน้านี้ด้วยความที่ว่าในการทำงานมันไม่เคยมีความโปร่งใสเช่นปกติพี่สมมติว่าณวันที่เราคอมมิตกันว่าโอเคเดี๋ยวเราเป็นหุ้นกันนั่นหมายความว่า ทุกเงินเข้าและเงินออกต้อง อะไร รู้หมด เข้ามาใครติดต่อมาเท่าไหร่ต้องบอกถูกปะไม่เคยไอ้นี่เลยต้องคอยถามบางทีถามรอบ2 รอบก็ยังไม่ตอบ ซึ่งก็งงมากว่าในเมื่อเราเป็นหุ้นกันเราก็ควรจะรู้ใช่ไหมว่ามีอะไรเข้ามาเท่าไหร่เราก็ยังไม่ได้อะไรจนถ่ายเทปที่มีสปอนเซอร์ไปแบบ2 เทปและเทปดังๆเทปที่แบบทุกคนก็รู้เทปของคนมีชื่อเสียงมาอะไรเงี้ยแล้วก็จบไปแล้วก็เลยแบบก็เคยมีคุยถามนะว่าแบบยังไงอันนี้มันยังไงนะเตงจะได้ดูน่ารักยังไงนะเตงทำไมมันยังไงทำไมมันถึงยังไม่ได้เงินเข้าสักทีอะไรอย่างนี้เตงก็บอกว่าเตงก็บอกว่าแบบคือกะว่าคือเดี๋ยวจะมีเทปอื่นก็กะว่ายังไม่ได้วางบินหรือคุยอะไรเลยเพราะว่าแบบทำงานแบบใจแล้วก็ไม่นอใจ1 2ก็แบบเดี๋ยวกะแบบทีเดียวเลยซึ่งมันผิดวิสัยในฐานะคนทำธุรกิจถูกไหมก็ควรจะจ่ายเป็นชิ้นงานไปอะไรแบบนี้เราก็แบบโอเคไม่เป็นไรจนล่าสุดก็ถามอีกวันที่เราไปถ่ายรายการที่สถานีโทรทัศน์ช่องหนึ่งช่องหนึ่งก็ถามอีกว่าแบบแล้วอันนี้ยังไงเพราะว่าเราเห็นเขาแบบเหมือนคอนเวิร์ตกันใช่ป่ะเราก็เลยแบบแล้วอันนี้สรุปเราได้วางบินไปแล้วหรือยังทั้งหมดเพราะมันนานมากๆแล้วหรือเขาว่าไงเขาบอกว่าวันนั้นจำได้เลยถ้ามีกล้องวงจรปิดในนั้นไปดูได้เลยเขาบอกว่าจริงๆตอนนั้นเรายังไม่ได้วางบินเลยก็แบบมันมีเรื่องนี้มาก่อนแต่แบบเขาไม่รับสายเดี๋ยวเราจะต้องไปคุยนู่นนี่นั่นอะไรแบบนี้คือนางพูดหมายถึงว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาทั้งหมดไม่เคยวางบินเลยก็งงเราก็เก็บความสงสัยไว้ในใจแต่เรามีเพื่อนที่ทำงานอยู่ในนั้นเราก็ติดต่อไปคุยกับเขาแบบอะไรยังไงถามถ่ายนู่นนี่นั่นแล้วเราก็เลยมีการแซวแบบมีการพูดคุยเกิดขึ้นว่าแบบทำไมบริษัทแกนานจังเลยอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนก็แบบเฮ้ยไม่จ่ายไปนานแล้วก่อน30 วันไม่ถึง30 วันด้วยซ้ำแต่ละเทปคือถ่ายเสร็จปุ๊บจ่ายเลยถ่ายเสร็จจ่ายเลยใช่อะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบwhat the fuck แต่ก็เก็บความสงสัยไว้ในใจก็เลยไปพิมพ์ถามเขาแบบไนซ์ก่อนว่าแบบอันนี้ยังไงแต่เรารู้แล้วว่าจ่ายแล้วเขาก็ไปโบยให้คนอื่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบหรอไม่นะเช็คก่อนนู่นนี่นั่นโอเคก็คือเขาก็จะพูดว่าเขาก็ยังไม่ได้เงินเหมือนกันเขาบอกว่าเขาไม่รู้เพราะว่าปกติเขาไม่ได้เป็นคนจัดการเรื่องนี้กับที่นี่ก็คือโยนให้บุคคลที่3ซึ่งเป็นแฟนเก่าเขาโอเคว่าพี่คนนี้เป็นคนอันนี้แล้วก็เลยโทรไปถามแฟนเก่าเขาเลยถามจริงพี่ปกติพี่รู้ไหมว่าเงินเข้าแล้วหรือพี่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับไอ้นี้ไหมแต่เรารู้แล้วว่าเงินเข้าตอนแรกเราก็โทรไปถามเขาแล้วเขาก็บอกว่าไม่เลยเขาไม่เคยยุ่งเกี่ยวจนถึงตอนเย็นเขาก็โทรมาอะไรเงี้ยแบบสรุปได้แล้วนะนู่นนี่นั่นส่งสลิปเข้ามาเป็นสลิปแบบที่โอนเข้าแต่ครบวันที่ออก
แต่เขาเป็นที่ออกแต่เราอะรู้อยู่แล้วว่ามันเข้าเมื่อไหร่เท่าไหร่แต่ในมุมเราอะพี่เนอะปะเราก็ไม่ได้อะไรเราไม่ได้อยากจะหักหน้าใครแล้วก็แบบอะไม่เป็นไรเพราะเราถือว่าเราได้ในส่วนของเราอะมันจบถึงแม้จะต้องใช้สภากำลังในการตามหน่อยซึ่งเราก็ยังไม่ได้ เพราะว่าใช่ก็ยังอีกคนหนึ่งอะในทีมอะเขาดูรู้เรื่องไหมที่ผ่านมาเราก็จะชอบคิดว่าเขาน่าจะแบบตามใครไม่ค่อยทันหรือเปล่าอะไรเงี้ยแบบเขาก็คงเบอร์เพราะว่าตอนนี้คนดูรู้ไหมว่าเราพูดถึงใครรู้ไหมแล้วไงต่อแต่กับคนนี้ไม่ได้เป็นเรื่องเงินอะไรเงี้ยก็เป็นเรื่องของการที่แบบคือเราแค่รู้สึกว่ามันสั้นๆเลยคือมีคนถามว่าในชีวิตจริงอะคือเป็นเพื่อนสนิทกันจริงไหมคือต้องบอกเลยว่าถ้าทุกคนที่ติดตามอะจะรู้อยู่แล้วว่าเป็นเพื่อนร่วมงานกันเฉยๆถูกไหมเราไม่ได้แบบไปแฮงเอาท์หรืออะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราแค่รู้สึกว่าในเมื่อถ้าไม่ได้สนิทกันไม่จำเป็นต้องพูดถึงเราได้แต่ว่าการไปพูดถึงเราแล้วถ้ามันเป็นในแง่ของการที่ความคิดเห็นข้อคิดเห็นของเขาแล้วมันดิสเครดิตเราอะไรแบบเนี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าเราไม่โอเคซึ่งสุดท้ายแล้ววันที่แอร์ตัดสินใจเลิกแยกก็คือไม่ได้เกี่ยวเรื่องอมเงินเนี่ยก็คืออันนั้นแกล้งโง่ไปแล้วไงแกล้งโง่ไปแล้วก็ยังแต่ถามว่าระแวงไหมก็ระแวงเพราะอันล่าสุดตอนที่ไปถ่ายช่องอันนั้นอะถ้าไม่ถามไปเขาก็ไม่บอกว่าเท่าไหร่คือมันไม่ได้เป็นเงินที่ไอ้นี่หรอกอะไรเงี้ยมันไม่ได้เยอะหรอกแต่ว่ามันคือความโปร่งใสในการทำงานพอสบายใจใช่ซึ่งเราก็รู้สึกว่าทำไมมันเป็นหน้าที่เราที่ต้องนั่งถามนึกออกไหมสมมติถ้าเกิดเป็นคนหางานมาจะหักเท่าไหร่ก็หักไปก็ไม่ได้ว่านะแต่แบบขอความจริงได้ไหมอะไรเงี้ยเขาบอกว่าแอร์ขอคิวยากจริงไหมขอคิวยากหลังๆพี่ก็หลังๆไม่อยากทำแล้วไงก็เลยไม่ค่อยให้คิวแต่ถามว่ายุ่งไหมก็ยุ่งจริงๆนั่นแหละแต่หมายถึงว่าก็ต้องเข้าใจนะว่าเรามีงานมีการทำอะไรอย่างเงี้ยแล้วอันนี้มันไม่ได้แบบเป็นรายได้หลักหรืออะไรเงี้ยเราก็ต้องเอางานหลักของเราก่อนใช่จริงเราทำธุรกิจเราอาจจะยุ่งก็จริงแต่เราก็รู้สึกว่างานของเราถ้าเขาบอกวันมาเราจัดสรรเวลาได้ไม่ได้มีปัญหาอะไรแบบเนี้ยเขาเอาเราไปพูดไปอีกแบบนึงว่าการที่เราไปพูดทวงถามเนี่ยกลายเป็นว่าเราร้อนเงินแล้วก็บอกว่าเรามีการเงินที่ไม่ดีแน่ๆเลยนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยถึงดีหรือถึงแย่แล้วมันยังไงอะไรอย่างเงี้ยบูลลี่เราหลายอย่างพี่ก็รู้แล้วสุดท้ายแล้วก็คือเพราะว่าอีกคนที่ไม่ใช่คนอมไปพูดไปทางที่แบบดิสเครดิตเราก็เลยรู้สึกว่าไม่โอเคอันหนึ่งมันก็ไม่เป็นไรก็เป็นเพื่อนร่วมงานแล้วก็เราก็ระวังตัวของเราไว้แต่เนี้ยพอมันเป็นทั้งก้อนเรารู้สึกว่าคนเราถ้ามันไม่ได้จริงใจต่อกันมันไม่มีความจำเป็นที่เราจะต้องมานั่งปลอมใส่กันว่าแบบเฮ้ยแกเจอหน้าที่ก็แบบ nice อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าจริงๆเราเป็นคนที่ถ้าเราไม่โอเคทำตรงไปตรงมาเราเป็นคนหน้าออกเราก็เลยแบบถ้าไหนไอ้นี่และถ้าจะไม่จริงใจต่อกันแล้วงั้นเลิกแต่เราก็ต้องเลิกแบบมีการประชาสัมพันธ์นิดนึงว่าเลิกเพราะอะไรเพราะไม่งั้นเดี๋ยวโดนแบบพี่เบสโดนอะไรคะไม่รู้สิคะถามพี่เบสดีกว่าพี่เบสออกทำไมคนละประเด็นกันเอาเรื่องแอร์ก่อนแอร์ก็เลยรู้เพราะว่าแอร์รู้สึกว่าตอนพี่ไม่ได้ออกมาพูดใช่มันสามารถไปพูดเป็นอีกเรื่องหนึ่งได้ใช่โดยที่พี่ไม่รู้ในวงกว้างไม่รู้คือจริงๆต้องบอกก่อนถ้าเกิดใครที่แบบติดตามแอร์เงี้ยจะรู้ว่าไม่ว่าจะในช่องทางโซเชียลไหนก็แล้วแต่ปกติเราจะไม่ลงอะไรที่เป็นลบหรือเราจะไม่ได้เป็นคนชอบมีปัญหากับคนนะจริงๆแล้วแต่อันนี้เราก็ต้องมีการโปรเทคตัวเองเพราะว่าสิ่งที่เขาพูดหรืออะไรแบบนี้มันไม่โอเคมากๆเลยอะไรเงี้ยหลังจากวันที่เราโพสต์ไปกันเคลียร์กันไหมเขามีโทรมาทีนึงได้คุยปะตอนแรกยังไม่ได้รับแล้วทีนี้อีกคนนึงที่เป็นคนพูดเยอะๆหน่อยที่ไปพูดนู่นนี่นั่นโน่นเขาก็ส่งมาขอโทษอะไรนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บอกว่าเราก็ไม่แน่ใจว่าเขารู้เรื่องอมเงินไหมเขาก็ถามว่าเฮ้ยแต่แบบทำไมถึงพูดเรื่องนี้มันจบไปแล้วเราเคลียร์กันหลังบ้านจบไปแล้วไม่ใช่หรอมันเกิดอะไรขึ้นเราก็เลยเล่าแค่สั้นๆว่าก็ไปถามเอาเถอะว่ามันยังไงอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาหายไปแต่ทำไมในวันที่แอร์ทะเลาะกับเขาถึงเลือกที่จะโทรมาขอโทษพี่วะอาจจะเพราะเขารู้ว่าเราซึ่งอาจจะโดนคนละเรื่องแล้วเราอาจจะมาคุยกันแล้วเราอาจจะต้องมีการแลกเปลี่ยนข้อมูลเนี่ยหรอให้กับคนที่อยากรู้เรื่องนี้ได้ประจักษ์ก็เลยอาจจะอยากลดทอนความร้อนแรงลงก็คือสรุปได้ว่าเราสองคนออกมาคนละประเด็นคือพี่ไม่ได้ออกมาเกี่ยวกับเรื่องเงินเพราะพี่คือคนที่สำรองออกเงินก่อนทุกอย่างอยู่แล้วแต่ของพี่น่าจะเป็นเรื่องแบบนิสัยเขามากกว่าหมายถึงว่าแบบมันคือคนละ mindset เอาอย่างนี้ดีกว่าเราเป็น mindset ของการที่เราจะต้องมีพนักงานหรือมีคนที่ทำงานให้เราเยอะพี่ก็เลยไม่รู้ไงว่ามันยังไงกันแหละแล้วมันก็คือความกดดันที่พี่ต้องเจอแล้วพี่ต้องแบกรับแล้วก็วันหนึ่งก็ตัดสินใจเดินออกมาแต่การที่กูตัดสินใจเดินออกมาเพราะความมันกลายเป็นว่ากูผิดอะไรเงี้ยกลายเป็นไอ้หนุ่มหัวร้อนจริงๆแอร์ว่าพี่เบสมีความอดทนที่สูงกว่าแอร์นะเพราะว่าสิ่งที่ได้ยินพี่ก็หลายสิ่งอันแต่ของแอร์มันเป็นการแบบเหมือนขึ้นใต้น้ำแบบฮะอะไรวะอะไรอย่างเงี้ยส
สุดท้ายแล้วเวลาก็จะเป็นตัวบอกเองแหละว่าใครเป็นยังไงงั้นจบวันนี้คติสอนใจกับสิ่งที่แอร์เจอมาดีกว่าค่ะถ้าวันหลังมีคนอื่นเตือนในบางเรื่องที่หลายๆคนเขาเดินผ่านมาแล้วบางเรื่องเราไม่จำเป็นต้องเสียเวลาไปพิสูจน์เองก็ได้จริงกับใจของคนจริงๆว่ะเวลาที่มีคนมาเตือนเราแล้วแล้วเราก็คิดว่าเราก็ทำที่ดีที่สุดแล้วนะก็จะไม่มีปัญหาได้ยังไงวะกูก็อยู่ของกูแบบนี้จะมีปัญหาสุดท้ายก็มีอยู่ดีเว้ยเพราะว่าสิ่งหนึ่งที่ตอนนั้นเราตั้งใจจะพิสูจน์เองเพราะว่าเราแค่รู้สึกว่าเพราะถ้าเป็นเราก็คงไม่อยากโดนใครตัดสินว่าแบบเฮ้ยต้องเป็นตามที่คนนี้พูดแน่ๆอะไรเงี้ยเอาเป็นว่าก็แค่อาจจะระวังตัวขึ้นแล้วก็สำหรับใครที่ได้ฟังเรื่องนี้ก็อาจจะให้รู้ว่าบางทีความสนุกปากของเราคนอื่นเขาไม่สนุกด้วยอยากฝากอะไรไหมคะวันนี้หมายถึงว่าสินค้าอะไรเยอะอยากฝากไหมสินค้าเราไม่ได้เอามาเลยไม่ได้เอามาหรองั้นฝากไอ้นี่ว่ะผลงานช่องทางการติดต่อก็ IG นะคะ Amin นะคะ AYREMIN นะคะแล้วก็ TikTok ก็ชื่อเดียวกันทุกแพลตฟอร์มนะคะแล้วก็สำหรับใครที่อยากรู้จักโปรดักต์ของแอร์นะคะในกลุ่มของอาหารเสริมก็สามารถไปดูที่ IG ได้นะคะว่า aki+_Thailand มี YouTube เมื่อไหร่ก็จะบอกทุกช่องทางการติดต่อถูกต้องไหมใช่โอเคอาจจะขอเชิญพี่เบสไปจอยได้เลยได้เลยแล้วพบกันใหม่ EP หน้าค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Betty Story ค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย